ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองเคยบอกเอาไว้แล้วนะคะว่าถ้าเราย้อนไปดูผลกระทบจากพายุโนอึนซึ่งเคยเกิดขึ้นในบ้านเราก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าตอนนั้นถือว่าหนักแล้วมันมีความเป็นไปได้ค่ะคุณผู้ชมคะว่าพายุโนราเบอาจจะสร้างผลกระทบที่หนักกว่านะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีผลกระทบจากพายุเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วถ้าเรานับเฉพาะสำหรับเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าฟังข่าวตลอดเนี่ยก็รู้สึกว่าพายุเข้ามาหลายลูกจังเลยนะคะตุลาคมเดือนเดียวค่ะคุณผู้ชมคะมีพายุที่มีผลกระทบกับบ้านเรา6 ลูกด้วยกันแล้วในระยะที่กำลังจะมาถึงนี้มีความเป็นไปได้อีกว่าอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะในด้านนี้ทำให้มีการเติมน้ำในพื้นที่เขื่อนมากขึ้นนะคะก็จะมีน้ำเพียงพอสำหรับการใช้ในช่วงฤดูแล้งต่อไปแต่บางจุดเนี่ยเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเนื่องจากว่ามีสถานการณ์น้ำท่วมนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมค่ะไปไล่เรียงดูนะคะว่าอิทธิพลของพายุลูกต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเริ่มต้นกันที่พายุลูกแรกของเดือนตุลาคมค่ะคือพายุระดับ2 depression บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางลูกนี้เนี่ยพอเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามอ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับ1หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะมีผลกระทบกับบ้านเราช่วงวันที่ 7-9 ตุลาคมค่ะเส้นทางของพายุเคลื่อนผ่านเวียดนามกัมพูชาและเข้าประเทศบริเวณอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนนะคะนั่นก็ทำให้ทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะนี่ลูกแรกนะคะช่วง 7-9 ตุลาคมส่วนพายุลูกที่2เป็นพายุระดับ3โซนร้อนหลินฟาค่ะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีผลกระทบช่วงวันที่ 11-13 ตุลาคมนะคะหลังจากลูกนี้เคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามก็อ่อนกำลังลงตามลำดับเป็นพายุระดับ2 depression และพายุระดับ1หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะซึ่งทำให้ไทยมีฝนเพิ่มขึ้นมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคอีสานโดยเฉพาะด้านตะวันออกและตอนล่างของอีสานนั่นเองนะคะขณะที่พายุที่3ลูกที่3เป็นพายุระดับ3โซนร้อนที่ชื่อว่านังกาค่ะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนและมีผลกระทบในบ้านเราช่วงวันที่ 14-16 ตุลาคมที่ผ่านมาพายุลูกนี้อ่อนกำลังลงเป็นพายุ depression เมื่อเคลื่อนผ่านประเทศเวียดนามนะคะแล้วก็อ่อนกำลังลงตามลำดับเมื่อเคลื่อนผ่านสปป.ลาวก็ทำให้ไทยมีฝนบริเวณภาคเหนือด้านตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างค่ะส่วนช่วงวันที่ 16-18 ตุลาคมที่ผ่านมาไทยได้รับผลกระทบจากพายุลูกที่4นะคะเป็นพายุระดับ2 depression บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะมีผลกระทบบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้และภาคตะวันออกนะคะแล้วลูกนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะทำให้จังหวัดนครราชสีมาน้ำท่วมหนักในหลายอำเภอเลยค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมาแล้วมาถึงเวลานี้หลายจุดยังได้รับผลกระทบอยู่นะคะขณะที่พายุลูกที่5ของเดือนตุลาคมคือพายุระดับ5ไต้ฝุ่นโซเดลบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะโชคดีนะคะแม้ว่าพายุลูกนี้จะเป็นไต้ฝุ่นแต่พอเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามช่วงวันที่25และ26ตุลาคมอ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับ4ระดับ3และระดับ2ตามลำดับนะคะจากนั้นอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำจึงกระทบกับประเทศไทยเล็กน้อยค่ะใน5จังหวัดของภาคอีสานตอนล่างสาเหตุที่พายุลูกนี้มีผลกระทบค่อนข้างน้อยนะคะเพราะว่าช่วงเวลาที่พายุเข้ามามีมวลอากาศเย็นลงมาปะทะค่ะพายุก็เลยอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะส่วนพายุลูกที่6ค่ะที่เราคุยกันอยู่เตือนกันอยู่ก็คือพายุไต้ฝุ่นโมราเบบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าอิทธิพลของพายุจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยตั้งแต่เที่ยงวันของวันนี้ไปจนถึง30ตุลาคมค่ะแล้วอาจจะเป็นพายุที่รุนแรงกว่าลูกที่ผ่านมาด้วยซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าในอีก10วันข้างหน้าจะมีพายุเข้ามาอีกลูกหนึ่งนะคะก็ต้องรอรายงานความคืบหน้ากันต่อไปและถ้าเราย้อนไปดูค่ะตั้งแต่เดือนกันยายนช่วงวันที่ 18-20 กันยายนพายุระดับ3โซนร้อนโนอึนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางตอนนั้นมีผลกระทบนะคะทั้งในพื้นที่อีสานภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้บางส่วนด้วยแล้วศูนย์กลางของพายุค่ะคุณผู้ชมคะเคลื่อนผ่านหลายจังหวัดในประเทศไทยก่อนจะสลายตัวไปก็ทำให้จังหวัดที่พายุเคลื่อนผ่านมีผลกระทบมีน้ำท่วมเกิดขึ้นบ้านเรือนของประชาชนเสียหายจากแรงลมด้วยนะคะทางกร
รมอุตุบอกว่าโนอึนถือว่ารุนแรงแล้วแต่โมลาเบคาดการณ์กันเบื้องต้นว่าอาจจะรุนแรงกว่าดังนั้นอยากจะขอให้ประชาชนเตรียมความพร้อมรับมือค่ะก็นี่ก็เป็นสรุปรวมมานะคะคุณผู้ชมสำหรับภาพรวมผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพายุตั้งแต่เดือนกันยายนและตุลาคมซึ่งยังไม่รวมกับร่องมรสุมที่พาดผ่านนะคะก็เลยทำให้หลายพื้นที่ของประเทศไทยมีฝนตกหนักแล้วก็มีผลกระทบน้ำท่วมตามมาค่ะแม้ว่าจะเข้าขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะอย่าลืมนะคะถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะและยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆทาง Facebook TNN Live นะคะนอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆเพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ